بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للهนะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับด้วยกับอัสบาบนะครับงานดาวะงานศาสนาเราเนี่ยนะพี่น้องทำให้ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องนะครับพี่น้องที่มาในค่ำคืนนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะได้พูดคุยกับพี่น้องในค่ำคืนนี้เรื่องเกี่ยวกับการตักวาการยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก่อนที่จะบรรยายแน่นอนพี่น้องเหมือนเดิมนะครับอินนัมัลอามาลุบินเนียตแท้จริงอามันนะครับอยู่ที่การตั้งเจตนารมณ์ของเรานะครับอิมาพัดลมไม่ต้องก็ได้ครับผมพูดพัดลมแล้วนะยะซากัลลอฮ์ขอบคุณมากครับกลัวเหงื่อไม่ออกนะยะซากัลลอฮ์ไครอนครับยะซากัลลอฮ์ไครอนนะครับขอให้เรามีเจตนาพี่น้องฟังในการปฏิบัติและฟังในการดาวะห์บอกคนอื่นต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้พี่น้องเราจะคุยในเรื่องของหัวข้อตักวาหรือการยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสลามเราพี่น้องครับแตกต่างจากศาสนาอื่นตรงไหนอิสลามเราไม่เหมือนกับต่างศาสนิกตรงไหนรู้ไหมพี่น้องเราถูกสอนให้กลัวให้เชื่อมั่นในสิ่งที่สายตาเรามองไม่เห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากจนคนที่ไม่ใช่มุสลิมอาจจะมีคำถามว่ามุสลิมละหมาดทำไมมุสลิมทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้นมุสลิมทำไมต้องถือศีลอดทำไมไม่ไปแอบดื่มน้ำทำไมไม่ไปแอบกินข้าวทำไมต้องละหมาดทำไมต้องทำซะกาตทำไมต้องไอ้นั่นทำไมต้องไอ้นี่ทำไมต้องกราบไหว้อัลลอฮ์เราก็บอกว่าด้วยกับการถูกสั่งสอนให้เราเชื่อมั่นและกลัวในสิ่งที่เราไม่เห็นจุดนี้แหละครับพี่น้องหากตามหลักการอิสลามจริงๆเราจะเป็นคนดีทั่วโลกวันนี้ที่คนดีเกิดไม่ได้เพราะเรากลัวเฉพาะสิ่งที่เราเห็นเท่านั้นเด็กคนหนึ่งไม่ติดยาบ้าไม่ยอมสูบยาเพราะมีตำรวจเดินผ่านเด็กคนหนึ่งไม่ขโมยเงินเพราะพ่อแม่ยังนั่งอยู่ในบ้านคนหนึ่งจะไม่ขโมยและไม่ทำชั่วต่อเมื่อมีคนอยู่ในที่ที่เขาต้องการทำชั่วแต่เมื่อใดที่ไม่มีองค์ประกอบเหล่านี้เมื่อใดที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านเมื่อใดที่ไม่มีใครเห็นเขาในการทำชั่วแน่นอนเราก็จะทำในสิ่งที่เราอยากทำทันทีแต่เรามีอีหม่านและศรัทธาให้เชื่อมั่นแล้วมั่นใจแล้วกลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เรามั่นใจว่าพระองค์เห็นเราตลอดเวลานั่นคือความตักวาและความยำเกรงพี่น้องคนจะดีไม่ได้ถ้าไม่กลัวอัลลอฮ์คนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นอัพเลเวลเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ได้ถ้าเขาไม่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัวอย่างยังไงพี่น้องที่รักครับตัวอย่างคือการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่ประชาชนซอฮาบะห์ในยุคแรกนบีสอนอะไรอะพี่น้องแก่ซอฮาบะห์ที่สังคมมีการดื่มเหล้าสังคมมีการฆ่ากันตายสังคมมีการแบ่งชนชั้นสังคมแห่งการแบ่งอำนาจสังคมแห่งความเสื่อมเสียนบีแก้ปัญหาสังคมยังไงอันดับแรกนบีแก้อันดับแรกคือการฝังหัวใจมนุษย์ให้กลัวอัลลอฮ์ก่อนเลย13 ปีพี่น้องที่รักในการฝังหัวใจซอฮาบะห์จนขนาดที่ว่าหลังจาก13 ปีผ่านไป
อัลลอฮ์ใช้ให้ซอฮาบะห์ทำอะไรเขาทำได้หมดเลยวันนี้เรากลัวอัลลอฮ์ยังไม่จริงยำเกรงอัลลอฮ์ยังไม่ได้ตักวายังไม่เกิดภาพพี่น้องเขาเรียกว่าภาพที่ออกมาบ้านอยู่หน้ามัสยิดยังมาไม่ถึงมัสยิดเลยสักโอกาสทำดีอยู่เอื้อมมือแท้ๆแต่เขายังตอบสนองไม่ได้เพราะอะไรพี่น้องเขายังไม่กลัวและไม่ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้แหละครับพี่น้องจึงไม่แปลกรุกคนหนึ่งในการกล่าวคุตบะห์ในวันศุกร์ทุกศุกร์ไม่ถือว่าเป็นคุตบะห์หากปราศจากการสั่งเสียให้มีความกลัวอัลลอฮ์เราจึงได้ยินบ่อยมากอิตตะกุลลอฮ์โอซีคุมบิตตะกวัลลอฮ์สั่งเสียพวกท่านให้กลัวอัลลอฮ์ให้ยำเกรงอัลลอฮ์อุมัรบินอับดุลอาซิซเคยกล่าวครั้งหนึ่งบอกว่าตักวานั้นวัลอามิรูนอะลัยฮาคนที่สั่งใช้ให้มีความตักวาคนเหล่านี้มีจำนวนเยอะมากไหมจริงหรือไม่คนสอนศาสนาเขาเตะคุตบะห์ในมัสยิดในมัจลิสไหนก็ตามจะมีคนบอกพี่น้องให้มีความกลัวอัลลอฮ์อยู่เสมอจำนวนมากแต่อุมัรกล่าวว่าวัลอามิลูนอะลัยฮาแต่คนที่จะตักวาแล้วกลัวอัลลอฮ์จริงๆนั้นมีจำนวนน้อยมากๆจริงครับตักวาวัดกันไม่ได้ตอนอยู่ในที่เยอะๆกันแบบนี้หากอยากรู้ว่าท่านตักวาอัลลอฮ์แค่ไหนจงดูเวลาท่านอยู่คนเดียวแปลกไหมพี่น้องคนประเภทหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาอยู่ใต้ร่มเงาอารัชในวันกิยามะห์ยอมลาซิลอิลลาซิลวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆนอกจากการร่มเงาของพระองค์เท่านั้นดวงอาทิตย์อยู่คืบกับหัวท่าน1 ใน 7ประเภทที่จะได้อยู่ใต้อารัชของอัลลอฮ์ในร่มเงานั้นคือบุคคลหนึ่งที่ผู้หญิงที่สวยแล้วรวยชวนเขาให้ทำซินาผมถามเราและถามท่านถ้าผู้หญิงขี้เรชวนทำซินาแล้วไม่ทำเนี่ยนะเป็นเรื่องพื้นๆนี่สวยแล้วรวยด้วยชวนทำซินาเขาไม่ชวนกลางสี่แยกจริงหรือไม่ใครจะไปชวนกันกลางสี่แยกไปเนาะมาตรงนี้เลยบังไม่มีคนบ้านะทำอย่างนั้นซินาเขาทำแบบลับเขาชวนในที่ลับไม่มีใครเห็นผู้หญิงก็สวยถ้าได้ไปแล้วรวยก็รวยเขาชวนเราทำซินาแต่เขากล่าวว่าอัคอฟุลลอฮ์ฉันกลัวอัลลอฮ์พี่น้องฉันกลัวอัลลอฮ์ทั้งที่ไม่มีใครเห็นเขาแต่เขาบอกกลัวอัลลอฮ์นี่คือตักวานี่คืออีมานนี่คือความยำเกรงจึงไม่ต้องแปลกใจว่าคนแบบนี้อัลลอฮ์ให้อยู่ใต้ร่มเงาอารัชนี่คืออีมานพี่น้องอยู่ภาคเหนือเนี่ยนะครับอีมานพวกท่านอัลฮัมดุลิลละห์ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่บางครั้งสังคมส่วนใหญ่ไม่ใช่มุสลิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายเรื่องสังคมเราออกไปข้างนอกเจอคนนุ่งขาสั้นเยอะกว่าคน3 จังหวัดบ้านผมอีกบ้านผมโอกาสจะดูนั้นหายากมากไหมแต่วันนี้พวกท่านอยู่ในสังคมที่เต็มด้วยสภาพเหล่านี้ถ้าท่านระงับสายตาได้นี่คือความตักวาในตัวท่าน
นี่คืออีมานในตัวท่านวันนี้ผมเลยบอกผมและตัวพี่น้องว่าตักวานั้นยำเกรงนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องมุจาฮะดะห์เพื่อให้เกิดกับตัวเองมันจะไม่มาโดยอัตโนมัตินะครับพี่น้องตักวามันผูกพันกับคำว่าอีมานวันนี้ผมบอกว่าคนจะมีความตักวากลัวอัลลอฮ์เขาต้องพยายามฝึกให้เขามีความยำเกรงแล้วกลัวอัลลอฮ์แล้ววันนี้อะไรที่จะบอกว่าคนนี้ตักวาหรือไม่ตักวาเราไม่มีสิทธิ์ในการเช็คคนอื่นนะครับพี่น้องที่รักหน้าที่เราวันนี้ไม่ใช่เรื่องของเราในการตรวจสอบเรื่องของชาวบ้านวันนี้ปัญหาสังคมมุสลิมที่เกิดขึ้นเพราะเราพูดคำว่ามึงเยอะมากกว่าคำว่ากูเข้าใจไหมครับเราใช้คำว่ามึงเยอะแทนที่จะใช้คำว่ากูให้เยอะกว่าคนเหนือตกใจไหมผมใช้สำเนียงแบบนี้คนเหนือนี่จะซอบๆนุ่มๆอิหม่ามผมนะมาไอ้นี่ไม่รู้มันทะเลาะกับเมียมาหรือเปล่าที่บ้านบอกเปล่านะบางนะเป็นปกตินะผมก็กลัวว่าท่านจะตกใจแต่อินชาอัลลอฮ์น่าจะดูในเฟซมาเยอะแล้วมีวัคซีนมาบ้างแล้วนะครับเลยบอกว่าที่คำว่าพูดมึงเยอะแสดงว่าเราวุ่นกับเรื่องคนอื่นเยอะมึงเป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ไอ้นู่นเป็นอย่างนั้นลืมดูว่ากูเป็นยังไงลืมดูว่าตัวเองเป็นแบบไหนลืมเช็คว่าตัวเองเป็นใครสุดท้ายความตักวาไม่เกิดกับคนที่ชอบจับผิดคนความยำเกรงไม่เกิดกับคนที่มองแต่คนอื่นแต่ไม่มุฮาซาบะห์ตัวเองตักวาวันนี้นบีจึงสอนว่าอัตตักวาฮาฮุนะนบีเวลาบอกตักวาฮาฮุนะนบีชี้ไปที่หัวอกหัวใจท่านนั่นคืออะไรพี่น้องตักวายำเกรงกลัวอัลลอฮ์มันวัดไม่ได้แค่เพียงภายนอกพี่น้องที่รักวัดไม่ได้นะครับพี่น้องวัดยังไม่ได้แค่ซอฮิรภายนอกแต่นบีบอกในหะดีษว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้นยันซุรุอิลากุลูบิคุมวะอะมาลิคุมดูที่หัวใจและอามัลอัลลอฮ์ไม่ดูข้างนอกอัลลอฮ์ไม่ดูว่าท่านจะเป็นใครแต่อัลลอฮ์จะดูว่าท่านปฏิบัติอามัลอย่างไรต่างหากวันนี้ใส่เสื้อโต๊ะแต่ไม่มาละหมาดแสดงว่าสู้วัยรุ่นใส่ยีนและมามัสยิดไม่ได้วันนี้ไว้เขายาวไปน้องเกือบถึงท้องนะครับแต่สู้เราไม่ไปอีกคนหนึ่งเขาไม่ขึ้นด้วยซ้ำมาสู้เราตลอดแสดงว่าวัดซอฮิรไม่ได้อินนาลิลลาห์ไปน้องบางคนใส่สารบัญซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ด้วยซ้ำบางคนใส่ยีนพี่น้องแต่เด็กวัยรุ่นบางคนเราดูซอฮิรนะครับพี่น้องผมเคยเจอกับตัวครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักจะบอกว่าอัลลอฮ์สอนให้เรารู้ว่าซอฮิรอย่าวัดคนว่าตักวาหรือไม่ตักวาแต่จงดูที่อามัลของเขาครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องที่รักวันหนึ่งผมได้มีโอกาสไปกรุงเทพเดินสวนกับคนคนหนึ่งนะครับพี่น้องไม่คิดว่าเป็นมุสลิมด้วยแต่งชุดสากลชุดทำงานเขาอะนะฮะเสียบหูฟังมาเดินสวนกับผมบนสะพานเลยไอเราก็ดูเนี่ยเราก็ไม่สลามอยู่แล้วนะครับเพราะว่าซอฮิรที่ดูนั้นไม่ใช่มุสลิมไม่เหมือนนะครับปรากฏว่าสวนพี่น้องที่รักแกนั่งดูเรานะยืนดูแบบนั้นเราก็หันไปเขาให้สลามเราอัสสลามุอะลัยกุมอ้าวมุสลิมวะอะลัยกุมุสสลามพี่น้องเดินสวนกับผมหูฟังที่เสียบผมเข้าใจว่าฟังเพลงนะแกบอกอาจารย์ที่บรรยายใน YouTube ใช่ไหมครับนี่ผมกำลังฟังท่านอยู่เลย
อัลลอฮ์พี่น้องบอกผมกำลังฟังท่านอยู่เลยพี่น้องดูนะถ้าเวลาสวนกันและเรารีบในการตัดสินคนเราบอกว่าคนนี้ดูสิพี่น้องยกตัวอย่างลูกดูสิลูกเดินฟังเพลงเสียบหูฟังซาเบาเดินทั่วที่แท้ฟังบายานเลยบอกว่าโซเอสข้างนอกยังวัดไม่ได้ใครดีกว่าใครวันนี้เห็นคนคนหนึ่งไม่ใส่ผ้าคลุมเห็นคนคนหนึ่งใส่ขาเดฟเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่กระโปรงสั้นเรายังวัดไม่ได้ว่าเขาจะเลวหรือจะดีกว่าเราทำไมอะพี่น้องเพราะมวยเขาดูยกสุดท้ายเขาไม่ดูยกแรกความตักวาหรืออีมานวันนี้เขาลดพรุ่งนี้อาจจะขึ้นเยอะกว่าเราก็ได้วันนี้เราอีมานพรุ่งนี้อาจจะลดก็ได้อิบนุกัยยิมจึงเตือนว่าเวลาเห็นคนทำมัสยิดเวลาเห็นคนไม่ละหมาดเวลาเห็นคนดื่มเหล้าเวลาเห็นคนไม่เอาศาสนามุสลิมที่ดีต้องมองแล้วคิดได้สองอย่างเท่านั้นหนึ่งขอบคุณอัลลอฮ์ที่เราไม่เป็นแบบนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ที่ฉันไม่ดื่มเหล้าแบบนี้อันดับแรกสองจงมองเขาด้วยความสงสารหวังใจเขาเปลี่ยนแปลงไม่มีสายตาที่สามมองด้วยความเกลียดชังไม่มีนะครับพี่น้องมองด้วยการขอบคุณอัลลอฮ์ที่เราไม่เป็นแบบเขาสองมองด้วยความสงสารอยากให้เขาได้เปลี่ยนแปลงพี่น้องนี่คือมุมมองแบบอิสลามพี่น้องนี่คือความมุมมองนี่คือหัวใจแห่งความตักวาหัวใจแห่งความยำเกรงอุมัรบินคอฏฏอบความอีมานและความกลัวอัลลอฮ์ของท่านไม่ใช่เฉพาะกับมุสลิมนะครับพี่น้องอุมัรเป็นคนเสียงดังมากอุมัรเป็นคนดุมากแต่ครั้งหนึ่งอุมัรบินคอฏฏอบเดินผ่านคริสเตียนคนหนึ่งนะครับพี่น้องอายุมากแล้วอุมัรมองดูคริสเตียนคนนั้นอุมัรร้องไห้คนถามว่าอุมัรทำไมร้องไห้อุมัรกล่าวว่าฉันร้องไห้เขาอยู่มา80 ปีแล้วแต่ยังไม่ได้รับฮิดายะห์ร้องไห้ให้กับคนที่ไม่ได้รับฮิดายะห์ในขณะที่อุมมัตอิสลามในปัจจุบันเรามองด้วยสายตารังเกียจด้วยซ้ำเรามองด้วยสายตาดูถูกด้วยซ้ำพี่น้องที่รักดังนั้นพี่น้องครับตักวานี่แหละที่จะทำให้เราเป็นคนดีขึ้นยำเกรงอัลลอฮ์นี่แหละที่จะทำให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นตักวาคืออะไรความยำเกรงคืออะไรอาลีบินอบีตอลิบให้ความหมายตักวาสวยงามมากท่านอาลีได้กล่าวว่าตักวานั้นหนึ่งอัลคอฟุมินัลจลีลการกลัวอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นี่คือกุญแจแรกในการตักวาเขาต้องกลัวอัลลอฮ์ทำไมอิสลามต้องสอนให้กลัวพี่น้องอัลลอฮ์เป็นอัลคอลิกอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างอัลลอฮ์ไม่เหมือนกับมัคลุกทั่วไปอัลลอฮ์ไม่เหมือนกับสิ่งทั้งหมดพี่น้องที่รักวันนี้ถ้าเรากลัวมัคลุกเราจะยิ่งไม่อยากเข้าใกล้มัคลุกพี่น้องกลัวงูพี่น้องอยากหนีจากงูพี่น้องกลัวเสือพี่น้องอยากวิ่งหนีจากเสือแต่เมื่อใดที่ท่านกลัวอัลลอฮ์ท่านจะยิ่งรู้สึกอยากใกล้อัลลอฮ์แปลกไหมครับอัลลอฮ์นี่มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรยิ่งกลัวพระองค์ยิ่งอยากเข้าใกล้พระองค์ยิ่งกลัวพระองค์ยิ่งอยากขยับเข้าใกล้พระองค์แล้วความกลัวอัลลอฮ์จะเกิดได้ยังไงพี่น้องถามตัวเองนะทุกคนนะครับว่าเราเริ่มละหมาด5 เวลาได้เมื่อไรจุดแรกในการคิดและกลับมาละหมาดได้ท่านคิดอะไรถึงกลับมาได้คนหนึ่งเคยผ่านชีวิตที่เลวร้ายจุดอะไร
ที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลับมาหาอัลลอฮ์ได้เพราะกลัวพี่น้องที่รักผมไปบายานที่สงขลาพี่น้องครับเมื่อ2 วันที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งมานั่งฟังด้วยเป็นมุสลิมเราบอกอาจารย์ครั้งแรกที่ผมฟังบายานท่านผมไม่ดูหน้าท่านฟังเสียงอย่างเดียวครั้งแรกในชีวิตผมในการเปิดฟังบรรยายผมเปิดเจออาจารย์ผมฟังผมไม่ดูหน้าผมฟังเสียงอย่างเดียวเวลาฟังแล้วนะอุสตาดนะน้ำตาผมไหลออกแล้วจังหวะผมคิดขึ้นมาทันทีว่าถ้ากูตายในสภาพที่ยังเป็นอยู่แบบนี้กูจะเจออัลลอฮ์ยังไงชีวิตที่ทรยศอัลลอฮ์ชีวิตที่อยู่ในการมัสยิดชีวิตที่อยู่ในการฝ่าฝืนละเมิดอัลลอฮ์ความคิดเดียวที่เขาแวบมาตอนนั้นถ้าตายในขณะที่ฉันไม่ละเมิดในขณะที่กูยังทรยศอัลลอฮ์แล้วกูจะตายเจออัลลอฮ์ในสภาพอย่างไรคิดแค่นี้เองพี่น้องเขายอมเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตความคิดที่เกิดขึ้นคืออะไรจุดหัวใจที่อยากเปลี่ยนแปลงคืออะไรนี่คือความยำเกรงและตักวะพี่น้องเห็นพลังของการกลัวอัลลอฮ์หรือยังครับดีได้ต่อเมื่อท่านกลัวอัลลอฮ์ผมเลยบอกท่านบอกผมเตือนเสมอว่ากลัวอัลลอฮ์จะกลัวได้ต้องฟังเรื่องอัลลอฮ์ให้เยอะคุยเรื่องอัลลอฮ์ให้บ่อยแล้วท่านจะกลัวอัลลอฮ์ซอฮาบะห์นบีพี่น้องที่รักครับท่านอับดุลลอฮ์บินรอวาห์เวลาเจอที่พี่น้องมุสลิมที่เดินมาซอฮาบะห์ด้วยกันท่านจะกล่าวว่าอิจลิสมาอานะนุมินุบิลลาฮิซาอะห์นั่งกับเราก่อนสักแป๊บนะมาเพิ่มอีหม่านกันสักครู่หลายครั้งที่เราไปหลายที่ที่เราเยือนพี่น้องที่รักผมเตือนเสมอเวลาได้ไปงานบายานงานอะไรต่างๆบอกว่าเราทำนะเวลาจัดบายานนะสิ่งที่จะพูดกับคนนะสร้างคุยให้คนฟังกลับไปอามันให้คนฟังแล้วรู้สึกเปลี่ยนแปลงอย่าสร้างให้คนฟังแล้วเกิดการเป็นศัตรูกันนี่ไม่ใช่เรื่องศาสนาพี่น้องเพราะอะไรอะครับอีมานมันจะฟังแล้วมันจะขึ้นได้ตักวาจะมาได้ต่อเมื่อท่านฟังเรื่องอัลลอฮ์ให้มากอัลคอฟุมินัลจลีนกลัวอัลลอฮ์วัลอามัลุบิมาฟิตตันซีนและปฏิบัติตามกุรอานและสุดท้ายในความหมายตักวาที่ท่านอาลีให้ไว้อัลอิสติอดาดลิยามิรรฮีมสุดท้ายคือการเตรียมตัวในวันที่ท่านต้องเดินทางไกลพี่น้องเดินทางไปไหนครับเราต้องเดินกลับสู่อาคิเราะห์วันนี้พวกท่านคิดหรือยังพี่น้องว่าท่านเตรียมอะไรบ้างในวันที่ท่านจะกลับไปหาอัลลอฮ์พี่น้องเตรียมอะไรหรือยังในวันที่ท่านจะเดินและจะกลับไปพบอัลลอฮ์พี่น้องอยู่ดุนยาท่านอยู่ไปเลยกี่ปีก็แล้วแต่อาจารย์ของท่าน50 ปี70 ปีท่านอยู่ไปเลยแต่อัลลอฮ์เตือนว่าสักวันหนึ่งตุรจาอูนฟีฮิอิลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์พี่น้องเคยคิดวันที่พี่น้องจะกลับหาอัลลอฮ์ไหมพี่น้องพี่น้องเคยคิดไหมว่าวินาทีที่ท่านอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ท่าน
ท่านจะคุยและจะตอบอัลลอฮ์ยังไงอามันที่เราทำวันนี้พอเพียงหรือยังในการที่เราจะบอกอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ซอฮาบะห์ร้องไห้อุมัรบินค็อฏฏอบอบูบักรอัสซิดดีกอบูอุบัยดะห์บินญะเราะห์3 คนที่ผมเอ่ยชื่อเป็นชาวสวรรค์หมดเลยนะครับอบูอุบัยดะห์บอกว่าฉันอยากจะเป็นแพะตัวหนึ่งให้คนในครอบครัวเชื่อฉันและทำแกงกินให้หมดอย่าให้สดอย่าให้เหลือเนื้อแม้แต่นิดเดียวจะได้ไม่ต้องเจอความรุนแรงในวันกิยามะห์อุมัรบินค็อฏฏอบความกลัวของท่านอุมัรจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเป็นประจำสม่ำเสมอถ้าพี่น้องดูประวัติซอฮาบะห์พี่น้องอุมัรบินค็อฏฏอบใบหน้าของท่านจะมีรอยสีดำอยู่ตรงแก้มเสมอพี่น้องจนเป็นเหมือนแผลเป็นเนื่องจากน้ำตาอุมัรบินค็อฏฏอบที่ร้องไห้บ่อยมากชาวสวรรค์เขาร้องไห้เยอะแต่พวกเราหัวเราะมากกว่าเราะของเรานี่ยังเป็นชาวอะไรยังไม่รู้เลยนะครับอามันที่เราทำอัลลอฮ์รับหรือยังก็ไม่รู้บาปที่เราทำผ่านมาในอดีตอัลลอฮ์ยกโทษหรือยังก็ไม่รู้แต่เราหัวเราะเหมือนชื่อเข้าไปในสวรรค์แล้วพี่น้องผมเลยบอกเตือนท่านว่าตักวานะกลัวอัลลอฮ์ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนี่คือตักวาแล้วเมื่อใดที่ท่านตักวาแบบนี้เกิดประโยชน์ท่านจะได้เกิดอะไรบ้างกับตัวท่านพี่น้องอันดับแรกอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักพี่น้องคนที่มีความยำเกรงอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะรักเขาอัลลอฮ์จะพอใจเขาพี่น้องครับชีวิตเราชีวิตหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยเราต้องการอะไรมากที่สุดพี่น้องต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิตท่านเราต้องการเงินนะครับถ้าหากวันนี้ต้องการเงินพี่น้องลองบอกผมสิว่ากี่ล้านที่ท่านจะรู้จักคำว่าพอคนมี80 ล้านอยากได้90 ล้านตอนเราจนเราบอกอัลลอฮ์ชีวิตกูถ้าได้สัก100,000ก็ไม่เอาอะไรแล้วโกหกลองได้100,000ที่พี่น้องแม่ถ้าขึ้นสัก150,000นะยาอัลลอฮ์พออัลลอฮ์ให้150,000อัลลอฮ์ถ้ามีสัก300,000มันไม่จบไปน้องดุนยาดูง่ายๆโทรศัพท์มีหมดยุคไหมพี่น้องรุ่นนี้ออกมารุ่นนั้นออกมาอีกมีคนตามไหมครับมีที่จริงมักสุดเป้าหมายโทรศัพท์อย่างเดียวเองรับสายกับโทรออกเล่นเฟซได้ทุกรุ่นเล่นไลน์ก็ได้ทุกรุ่นแล้วทำไมเปลี่ยนนั่นแหละดุนยาเราไม่เคยพอผ่อนก็ยอมดุนยาตามมันตามไม่ทันนะครับพี่น้องตามไม่ทันเลยบอกว่าชีวิตเราเกิดมาต้องการแค่เงินเหรอไม่ใช่เงินไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จต้องการผู้หญิงเหรอครับพี่น้องสวยแค่ไหนถึงจะพอเราบอกได้สวยขนาดนี้หรอเราถ้าได้เป็นเมียเราโอเคเลยอยู่ไปมา5-6 ปีแก่ลงพี่น้องเบื่ออีกแล้วหรือยังไม่แก่เจอคนอื่นสวยกว่าแต่ถ้าได้แบบนั้นไม่มีลิมิตคำว่าพอดูเนี่ยชื่อเสียงอำนาจเกียรติยศเลยครับพี่น้องเกียรติยศตำแหน่งอะไรที่ท่านอยากได้แล้วพอลองบอกผมสิครับตอนไม่มีตำแหน่งอยากเป็นผู้ใหญ่พอได้เป็นผู้ใหญ่อยากขยับเป็นกำนันสมัครเริ่มเป็นสมาชิกเดี๋ยวเป็นอบตเลื่อยไปเรื่อยๆเลยตำแหน่งอะไรจะหยุดดุนยาหยุดไม่ได้จริงไหมครับตำแหน่งก็หยุดไม่ได้และเป้าหมายชีวิตสุขที่สุดคือตำแหน่งนะไม่ใช่และต้องเป้าหมายชีวิตพี่น้องคืออะไรความพอใจจากอัลลอฮ์พี่น้องที่รักเมื่อใดที่เรามีความพอใจอัลลอฮ์พอใจเรานั่นคือจุดท่านสำเร็จแล้ว
อิบนุอุมัรกล่าวว่าถ้าหากฉันรู้ว่าอัลลอฮ์รับละหมาดฉันแค่สุญูดเดียวพอแล้วสำหรับอิบนุอุมัรไม่ใช่วักตูเดียวนะครับพี่น้องแค่สุญูดครั้งเดียวถ้าฉันรู้ว่าอัลลอฮ์รับชีวิตของฉันพอแล้วอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ผมเลยบอกว่าเราอยากได้ความให้อัลลอฮ์พอใจเราท่านต้องตักวาและยำเกรงอัลลอฮ์ให้มากทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้สิ่งที่อัลลอฮ์ใช้มันฝืนอารมณ์ความรู้สึกเรานะครับพี่น้องจริงบางสังเกตนะอะไรที่อัลลอฮ์ใช้เราอะนะเราไม่ค่อยอยากทำอะไรหรอกถ้ามันตรงอารมณ์จริงๆนะบางนะสู้เราแค่นี้ไม่พอหรอกครับบางต้องสร้าง2 ชั้นอาซานซูรีเที่ยงครึ่งถ้ากอมัดเที่ยง40มาเที่ยง40ไม่ได้เพราะซอบแรกเต็มหมดแล้วนี่มาเที่ยง45ซอบแรกยังว่างเลยพี่น้องทำไมอะครับคนไม่อยากมาเราขี้เกียจสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้อะไรอะตรงนับสูพี่น้องหาแทบหาไม่เจอเลยไม่เจอเลยที่อัลลอฮ์ใช้แล้วตรงว่าเราอยากทำแต่ว่าหากเจ้าฝืนได้ฟาอินนัลจันนะตะฮิยัลมะวะสวรรค์เป็นที่อยู่สำหรับเจ้าพี่น้องเวลาเรามีเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับแต่เราก็มีใช่ไหมเคยเห็นเวลาเขาสนุกกันไหมฮะคืนนี้ที่ไหนเว้ยไปนาซาเข้าไปน้องนะครับเขากินเหล้าเขามีหญิงมาประกบมาโอบข้างขอโทษนะครับเราดูนะเพื่อนผมมีแต่ก่อนนะบางเรื่องเราดูหน้าตาบุคลิกมันได้อะขอโทษนะบางนะปล่อยมาอัพในมาอัพนะปล่อยเอ้ยหน้าตามึงกับกูทวัดกันนะคนละเกณฑ์เลยนะคนละเกณฑ์เลยนะพี่น้องมุสลิมเรามาชาโลที่อยู่กับเรานะพี่น้องหน้าตาดีๆทั้งนั้นอันนี้หน้าตาไม่ดีเลยผู้หญิง2-3 คนพี่น้องอยู่ผมถามว่าขนาดหน้าตาไม่ดียังมี 3-4 คนแบบเนี้ยนะและหน้าตาดีอย่างคนอื่นที่เป็นมุสลิมถ้าเขาคิดจะทำแบบเนี้ย5 คนสบายๆไปเนาะถ้าวัดเรื่องฐานนะไอ้นี่ระดับเขาถ้าพูดง่ายๆอันนี้ระดับ2 ล้านมุสลิมเป็นในห้างรวยกว่ามันไม่รู้กี่10 เท่าแต่ทำไมเขาไม่ทำอะถามว่าใจอยากทำไหมพี่น้องบอกผมสิครับว่าใครไม่ชอบผู้หญิงใครไม่ชอบดื่มเหล้าใครไม่ชอบสนุกใครไม่ชอบเสียงเพลงใครไม่ชอบการกินการดื่มการเอทเนตถ้าไม่ชอบสิ่งเหล่านี้จะมีในสวรรค์ได้ยังไงสตรีมีไหมในสวรรค์สวยกว่าดุนยาไม่รู้กี่พันเท่าสุรามีไหมในสวรรค์มีดีกว่าสุราดุนยาไม่รู้กี่ล้านเท่าแสดงว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเจ้าสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ให้เจ้าทำสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้แล้วในสวรรค์ของอัลลอฮ์ถ้าเจ้าระงับอารมณ์ได้สู้กับนับสู้ได้มารดาตุลลอฮ์ความพอใจจากอัลลอฮ์มีแก่เจ้าแน่นอนบ่าวของอัลลอฮ์เอ้ยมุสลิมบอกตรงๆนะบังที่ห้ามพวกเราอย่างเดียวที่เราไม่ทำนะอีมานนะไม่มีอย่างอื่นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเล่นยาไปน้องทำซินะไปเที่ยวสตรีนะอุบิลลาฮิมินซาลิกถามว่าเฮ้ยบาร์เดี๋ยวนี้เขาปิดตี 2นะสมมติมึงกล้าไปเที่ยวเชื่อไหมวัยรุ่นทุกรายมันไม่กลัวทางนั้นกฎเกิดอะไรทั้งนั้นปิดตี 2มันไปต่อที่อื่นได้เลยถามว่าแล้วทำไมวันนี้เราไม่ไปอย่างเดียวที่ผูกมัดและไม่ให้เราทำอีมานนะความกลัวอัลลอฮ์เองเด็กติดยาคนหนึ่งไปน้องเลิกยาได้บอกมึงเลิกยาทำไมกลัวโดนจับบอกไม่เป็นไรอาจารย์จับยังไงประกันก็ได้จับยังไงไม่มีประหารชีวิตหรออาจารย์เสพยา
แล้วเลิกทำไมไม่ได้กลัวกฎหมายแล้วไม่ได้กลัวโดนจับที่เขาเลิกเพราะกลัวอัลลอฮ์จบไหมครับโอกาสที่เราจะกินเงินโชว์ลาดบังหลวงสมมติเราเป็นคนทำงานโอกาสจะกินเงินใต้โต๊ะเป็นแสนล้านเอาก็ไม่มีใครรู้กินก็ไม่มีใครว่าแต่ทำไมเราไม่เอาอย่างเดียวกลัวอัลลอฮ์แล้วพี่น้องลองบอกผมสิว่าการที่คนคนหนึ่งกลัวอัลลอฮ์แล้วชีวิตเขาจะตกต่ำแบบไหนยกให้ผมดูสักข้อสิครับไม่มีทางพี่น้องที่รักครับนี่คือความยำเกรงอัลลอฮ์จะพอใจท่านสองเมื่อใดที่พี่น้องมีความตักวายำเกรงอัลลอฮ์จะให้การงานในชีวิตง่ายได้หมดเลยจริงๆทำไมเรารู้เพราะอัลลอฮ์บอกว่าไม่ยัตตะกิลละและใครที่ยำเกรงอัลลอฮ์ยะจัลลูมินอัมริฮิยุสราอัลลอฮ์จะให้กิจการงานเขาง่ายได้ทั้งหมดเลยจริงไหมครับพี่น้องดูคนยำเกรงอัลลอฮ์ขายของยังไงก็แล้วแต่อัลลอฮ์ให้ง่ายเวลาอาซานมาละหมาดได้แต่ใครที่ไม่ยำเกรงอัลลอฮ์ขายของร้านอยู่ใกล้มัสยิดยังมามัสยิดไม่ได้เลยพี่น้องฝึกในการกลัวอัลลอฮ์กิจการทุกอย่างง่ายได้พี่น้องจริงๆครับชีวิตผมนะบางนะมาอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ผมได้เจอคนเจอพี่น้องตอนสมัยผมเรียนผมรู้จักไอ้บางคนหนึ่งนะครับพี่น้องขับรถตู้วินรับใช้ขึ้นรถตู้วินนะพี่น้องเราขึ้นไปกับเขาตอนเราเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยนะบางนะรถตู้วินก็ขับเหมือนปกติทั่วไปแต่วินไอ้บางคนนี่แตกต่างจากคนอื่นยังไงรู้ไหมลูกค้าอยู่ตรงหน้ารถตู้วินมากี่คันก็แล้วแต่ปกติมันจะแย่งกันรับลูกค้าไอ้บางคนนี่ขับปกติบอกไม่เป็นไรอาจารย์ริสกีเราก็ริสกีเราอัลลอฮ์ให้เท่าไหร่ก็แค่นั้นมีเวลาจอดทำละหมาดพี่น้องผมขึ้นรถไอ้บางคนนั้นผ่านไปประมาณ20 กว่าปีล่าสุดไปเจอกรุงเทพอัลฮัมดุลิลละห์จากคนขับรถตู้รับจ้างเดี๋ยวนี้เปิดโรงเรียนเองได้ทำไมอะครับพี่น้องก็บอกแล้วริสกีไม่ใช่เรื่องของเราเราพยายามทั้งหมดอัลลอฮ์คือผู้ให้จงอย่าทำให้ยากงานดุนยาไม่ยากไม่ต้องกลัวอดตายไม่ต้องกลัววุ่นวายแค่เจ้ากลัวอัลลอฮ์ทางสะดวกทุกทางพี่น้องดูนบีมูซาอะลัยฮิสสลามสุดทะเลแล้วไม่มีทางแล้วแต่ยำเกรงอัลลอฮ์ของอัมบียะอินนามะยารับบีแท้จริงพระเจ้าของฉันอยู่กับฉันสุดท้ายเอาไม้เท้าฟาดทะเลแดงไปน้องเปิดเป็นทางไปได้ทางตันก็มีทางออกสำหรับคนที่มีความยำเกรงอัลลอฮ์พี่น้องลองบอกผมสิครับว่าเวลาท่านมั่นใจแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์เรื่องอะไรบ้างที่อัลลอฮ์ไม่ช่วยท่านเรื่องอะไรบ้างที่อัลลอฮ์ไม่ให้ท่านง่ายได้ทุกอย่างขออย่างเดียวอยู่ในทางที่อัลลอฮ์ต้องการนะอย่าทรยศอัลลอฮ์นะแล้วงานต่างๆในดุนยาอัลลอฮ์เคลียร์ให้ง่ายเลยพี่น้องมุสลิมจึงไม่เดือดร้อนยางจะตกยางจะแพงไอ้นั่นจะขึ้นไอ้นี่จะลงเพราะอะไรเราอย่าเกณฑ์และมั่นใจว่าริสกีของอัลลอฮ์ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะบริหารผมก็เชื่อมั่นในอัลลอฮ์เสมอนะมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มุสลิมจึงไม่ฆ่าตัวตายทำไมมึงฆ่าตัวตายเครียดไม่มีเงินจำไว้นะพี่น้องเขาเรียกอะไรคนไทยก็เรียกอุทาหรณ์
ใช่อุทาหรณ์นี่เรื่องจริงที่บ้านผมสายบุรีนะครับพี่น้องปัตตานีนะมีหมาอยู่ตัวนึงมีขา4 ขาแต่หัก1 ข้างเดิน3 ขาผมมากับลูกผมบอกให้ลูกดูมันนะลูกดูนะดูหมานะหมาอัดมาชี้ไปทางท่านนะเพราะวันนั้นมาอยู่ฝั่งขวามาเป็นบอกดูหมานะลูกหมาตัวนี้3 ขาเองนะมันเดินขาเป๋1 ข้างไม่มีเจ้าของไม่มีคนเลี้ยงลองดูสิมีกินไหมหมาอัลลอฮ์ท้องเต็มทุกวันไปน้องทีละท้องมีอาหารเป็นประจำบอกดูหมาขาเป๋ยังอัลลอฮ์ยังไม่ทิ้งเลยแล้วคนที่กราบไหว้สุญูดอัลลอฮ์จะปล่อยให้ท่านจนอดตายได้ยังไงพี่น้องขออย่างเดียวยำเกรงอัลลอฮ์กิจการง่ายหมดเลยพี่น้องครับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในงานท่านเวลาท่านทำงานท่านทำธุรกิจเคยเจอปัญหาบททดสอบไหมครับเจอลูกค้าเชิดบ้างเดี๋ยวคิวไอ้นั่นเข้าเดี๋ยวนี่จำไว้นะเมื่อใดเจอปัญหานั่นอัลลอฮ์เตือนแล้วอัลลอฮ์เตือนแล้วเตือนยังไงลองเช็คดูสิว่าตะกอนที่ขายยังไม่ค่อยดีตะกอนที่ยังจนอยู่นะอามันมัสยิดมาได้ไหมมาได้พออัลลอฮ์ให้ดุนยาเขาเริ่มมีเงินสู่เราเริ่มไม่ไปสู่เราเริ่มไม่มาอัลลอฮ์ให้รู้สึกตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเตาบัดตัวโอกาสดีขึ้นเหมือนเดิมพี่น้องแต่ถ้าไม่รู้สึกตัวมันจะยิ่งจนลงต่อให้มีเงินเยอะแต่อัลลอฮ์จะให้วุ่นวายตลอดชีวิตพี่น้องจริงไหมครับพี่น้องสังเกตอย่าเชื่อผมอย่างเดียวนะผมมนุษย์นะครับพี่น้องอาจจะโกหกท่านก็ได้อาจจะหลอกพี่น้องก็ได้อย่าเชื่อหมดสังเกตแล้ววัดกับกุรอานกับหะดีษดูที่ผมพูดจริงหรือไม่ที่ผมพูดจริงหรือไม่คนไม่แบ่งเวลาให้อัลลอฮ์เลยอัลลอฮ์จะให้มันวุ่นตลอดเวลาทำในที่อัลลอฮ์พอใจยำเกรงอัลลอฮ์ให้ง่ายพี่น้องเราดูนักธุรกิจ1,000 ล้านด้วยซ้ำมาชาอัลลอฮ์มัสยิดมาได้มีเวลาพาเมียลูกฟังศาสนาพี่น้องทำไมเขาทำได้ของเราขายก๋วยเตี๋ยวเองพี่น้องบอกทำไมไม่ไปละหมาดเลยบังไม่ทันอาจารย์อัลลอฮ์ขายสบู่นกแก้วพี่น้องซองหนึ่ง6 ก้อนกำไร5 บาทเราบอกไม่ทันบางคนขายเพชรด้วยซ้ำได้เวลาละหมาดแขวนป้ายหน้าร้านพักละหมาด15 นาทีนั่นเขากำไรเป็นแสนเขายังแขวนป้ายหยุดละหมาดได้ของเรากำไร5 บาทหยุดไม่ได้พี่น้องเสียดายเลยไม่แปลกไอ้บังเฮ้ยอย่างมึงนี่ลำบากตลอดชีวิตแล้วลองบอกผมสิครับว่าใครมั่งกี่คนที่ทุ่มกับดุนยาขนาดนั้นแล้วรวยขึ้นหรือถึงรวยขึ้นก็ไม่สบายอัลลอฮ์ให้วุ่นตลอดพี่น้องทีนะสังเกตสิครับคนหาดุนยาจนลืมอัลลอฮ์มีเงินเยอะก็ไปไหนไม่ได้ทำไมกลัวหมดเลยกลัวคนงัดกลัวคนปล้นกลัวไอ้นั่นกลัวไอ้นี่สุดท้ายอยู่กับบ้านโดนปล้นทั้งคนทั้งบ้านเลยพี่น้องทีนะนี่ดุนยาฉะนั้นแล้วยำเกรงอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์มันจะเป็นส่วนให้งานพี่น้องง่ายได้3เมื่อใดที่ท่านกลัวอัลลอฮ์จะเปิดบารักัตให้لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض หากแม้นชาวเมืองนั้นอีหม่านและยำเกรงอัลลอฮ์บอกเราจะเปิดบารักัตให้จากชั้นฟ้าและแผ่นดินอะไรบารักัตความจำเริญริสกีอัลลอฮ์จะให้วันนี้ผมบอกว่า
การค้าขายมุสลิมการทำงานปัจจัยอย่างชีพดุนยาที่เราลำบากลองเช็คตัวเองว่าเราอีมานและยำเกรงหรือยังอายะหนึ่งที่เราแปะตามร้านค้าว่ามายัตตะกิลลายัจอัลละฮูมัครจาเคยเห็นไหมครับใครที่ยำเกรงอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเปิดทางออกให้วะยัรซุกและจะให้ริสกีมินไฮซุลายะห์ตะซิบโดยที่เขาไม่คิดคำนวณมาก่อนเราแปะร้านค้าเราแปะร้านอาหารพี่น้องแต่เวลาอาซานเราผัดข้าวเฉยเลยนี่ไม่ใช่อามานูไม่ใช่วัตตะเกาพี่น้องที่รักอามานูวัตตะเกาเมื่อเสียงอัลลอฮ์เสียงเรียกร้องสู่อัลลอฮ์ดังขึ้นถ้าไม่ติดอุซุรหนักจริงๆทุกอย่างต้องยุติสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปนะทำได้ไหมครับ